ถานีรถไฟบางเขนมีบางเขนคือรถก็จะเทียบเป็นการกลางที่รถไฟจากนครสวรรค์ไปกรุงเทพแล้วเราดักขึ้นที่บางเขนไปต่อรถที่สถานีกรุงเทพในหัวลำโพงเพื่อจะไปสุราษฎร์ธานีรถเข้าสถานีหัวลำโพงแล้วจากบางเขนถึงหัวลำโพงใช้เวลา40 นาทีเร็วกว่ารถเมล์เยอะเลยหลังคาโดมหัวลำโพงสัญลักษณ์ลงมาเดินข้างล่างแล้วเดินไปเยี่ยมชมด้านหน้าด้านหน้าสวยงามเอกลักษณ์โดดเด่นรูปทรงยุโรปเปิดให้ไปรับตั๋วฟรีได้แล้วครับออกบ่ายโมงไปถึงสุราษฎร์ธานีเที่ยงคืน20 นาที9 ชั่วโมง 20 นาทีเราคือขบวน171รถกรุงเทพสุไหงโกลกเราจะไปลงสุราษฎร์ธานีออกเวลา 13 นาฬิกาตรงใกล้ออกแล้วรถออกจากหัวลำโพง 13 นาฬิกาตรงผู้โดยสารในตู้เกือบเต็มทุกที่นั่งสถานีรถไฟนครปฐม2 ชั่วโมงครึ่งแล้วผิดไปจากเวลาไป1 ชั่วโมงครึ่งช้านั่นเห็นยอดองค์พระอยู่โน่นพระปฐมเจดีย์ราชบุรีสะพานจุฬาลงกรณ์เพชรบุรีระวังนครศรีธรรมราชวัดเขาวังวัดยอดเขาสถานีรถไฟหัวหินสวยงามสถานีชุมพรคนเยอะถึงสุราษฎร์ธานีตี 1:35 นาทีใช้เวลาเดินทางทั้งหมด13 ชั่วโมงกว่าช้ากว่ากำหนดไป1 ชั่วโมง 15 นาที
เวิร์กช็อปชั้นม .3 โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาคมโรงเรียนสตรีสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ถ้าทำให้มันถึงประโยชน์แต่ก็จะถึงต่อไปนะครับวันที่เพราะว่านักเรียนอยู่แค่ระดับชั้นม .3 นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้านักเรียนได้นั่งตรงๆก็ใช้แค่ B P K และแพ็กกิ้งก็จะมีอยู่เป็นพันกว่าคลิปแต่ละคลิปก็จะสอนอะไรเราหลายอย่างนะครับดร.ดำเนินยาทัวที่มาแชร์ประสบการณ์ท่านนะครับให้กับนักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาคมสอนระดับชั้นม .3 เราขอบคุณท่านดร.พระพุทธการ1 2 3ครับโอ้โห